วันนี้เราก็จะมาสอนการเล่นกันนะครับนี่จะชื่อหมาสายจุงนี่จะมีปุ่มกดตรงนี้อยู่แล้วกดแบบเสียงให้มันเดินเป็นเพลงอย่างเงี้ยครับสามารถขยับได้เดินได้แล้วมีเสียงเพลงอันไพเราะนะครับนี่มันจะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้เป็นดนตรีนะครับเรามาดูกันเลยให้กดปุ่มครั้งหนึ่งครับแล้วมันก็เสร็จแล้วนะครับมีจะเป็นหมาผู้ชายครับและมีหมาผู้หญิงสุดน่ารักด้วยนะครับโอเคสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับ